เมื่อวานสสพลังประชารัฐกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสามมิตรค่ะนับไปนับมาประมาณสัก31 คนนับเมื่อวานนี้ได้31 คนไปรวมตัวกันที่พรรคพลังประชารัฐเขามีการคุยกันเครียดนะคะ ขณะที่เครียดก็คุยกันด้วยเสียงดังมากเลยนี่ไปได้ยินเขาขนาดนั้นเลยเหรอเขาเริ่มคุยกันประมาณสัก10 โมงเสร็จกลมๆนะกลมๆ10 โมงบวกลบปรากฏว่าคุยกันเสียงดังมากดังได้ยินไปจนกระทั่งถึงพรรคไม่ใช่สิดังไปถึงทำเนียบรัฐบาลเลยนะคะนึกว่าไกลไปถึงอเมริกาเดือดที่ใครที่หลบร้อนไปอยู่อเมริกาก็ได้ยินด้วย แต่ที่แน่ๆ10 โมงบวกลบเมื่อวานนั่นนะครับคุยกันดังจนกระทั่งเข้า2 รูหูของใครบางคนที่ทำเนียบรัฐบาลเดาได้ไม่ยากว่าใครดังนั้นประมาณสัก11 โมงเสร็จก่อนเที่ยงเล็กน้อยระหว่างที่กลุ่มสามมิตรเขานั่งคุยกันที่พรรคพลังประชารัฐอย่างถึงพริกถึงขิงไปกันได้สักครึ่งค่อนทางจังหวะนั้นนะนับเวลาได้ประมาณสัก11 โมงโดยประมาณบวกลบนะลุงตู่ก็ได้ทำสารจากนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นำมาแจกจ่ายให้กับสื่อสายทำเนียบเพื่อนำไปเผยแพร่ต่อเป็นสารจากใจนายกส่งถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนผมไม่แน่ใจนะว่าสารจากนายกฉบับนี้ที่ออกมาในช่วงสัก11 โมงบวกลบต้องการจะสื่อข่าวส่งความถึงประชาชนทั่วไปหรือต้องการจะสื่อข่าวส่งความถึงกลุ่มสามมิตร30 กว่าชีวิตที่นั่งคุยกันเสียงดังลั่นทั้งประเทศแถวพรรคพลังประชารัฐไม่แน่ใจนะค่ะส่งหมดคือไอ้สารฉบับเนี่ยท่อนหนึ่งก็บอกว่าต้องขอโทษประชาชนใช่ขอโทษพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็เลยเดาว่าเนี่ยแหละส่งสารถึงพี่น้องประชาชนคนไทยต้องขอโทษประชาชนที่พรรคพลังประชารัฐเกิดปัญหาอึกระทึกคึกโครมจนกระทั่งทำให้จิตประชาชนตอบกันเป็นแถวตกลงจะได้ตั้งรัฐบาลไหมเนี่ยเขาลุ้นกันอยู่3 เดือนแล้วนะเขาลุ้นกันอยู่3 เดือนจะครึ่งแล้วนะเขาลุ้นอยู่แต่อีก1 ย่อหน้าสิครับผมไม่แน่ใจว่าต้องการจะสื่อถึงใครต้องการจะคุยหรือต้องการจะบอกกับใครดังข้อความดังต่อไปนี้ครับเดี๋ยวเอาขึ้นจอเลยนะค่ะไม่แน่ใจว่าข้อความดังต่อไปนี้สื่อสารถึงใครต้องการส่งสัญญาณอะไรด้วยส่งสัญญาณอะไรแล้วจะบอกใครบ้างเอาละครับข้อความเป็นอย่างนี้ครับค่ะการบริหารงานบุคคลเป็นการบริหารบุคลากรเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทำอย่างไรประชาชนจะมีความเชื่อมั่นในรัฐบาลและทุกพรรคการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านให้มากที่สุดโดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไปเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในฐานะรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศซึ่งจะถือเป็นการเริ่มต้นปฏิรูปทางการเมืองของรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อมิให้การดำเนินการทางการเมืองกลับไปเป็นปัญหาเช่นเดิมจนต้องเกิดการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆที่ทุกคนไม่ต้องการขึ้นมาอีกย่อหน้าแรกขอโทษประชาชนต้องการจะคุยกับประชาชนชัดเจนใช่ค่ะขอโทษที่จนป่านนี้ยังตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จใช่และมีความขัดแย้งอีกและปัญหาในพรรคพลังประชารัฐก็หนักขึ้นทุกวันแต่ย่อหน้าที่2เนี่ยมีข้อความอย่างนี้ต้องการจะบอกใครบอกกลุ่มสามมิตรที่กำลังส่งเสียงดังๆหรือต้องการจะบอกใครผมไม่แน่ใจเพื่อไม่ให้การดำเนินการทางการเมืองกลับไปเป็นปัญหาเช่นเดิมจนต้องเกิดการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆที่ทุกคนไม่ต้องการขึ้นมาอีกไม่แน่ใจจริงๆนะด้วยความไม่แน่ใจก็คิดกันไปต่างๆนานาใช่แล้วคิดกันได้ค่ะคิดกันได้ค่ะปรากฏว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หญิงหน่อยแห่งพรรคเพื่อไทยก็โพสต์ใน Facebook ของเธอสวนเปรี้ยงกันขึ้นมาเลยข้อความดังต่อมานี้ครับเลือกตั้งมา3 เดือนแต่ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แย่งเก้าอี้กันยังไม่จบเป็นปัญหาแบ่งผลประโยชน์ของพวกตัวเองล้วนๆโดยไม่มีใครพูดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเลยพอแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวนายกหน้าเก่าเลยขู่จะยึดอำนาจซ้ำแฮชแท็กประเทศเป็นสมบัติส่วนตัวของลุงหรือแฮชแท็กเห็นหัวประชาชนบ้างจบกันแค่นี้ไม่รู้สิครับประโยคเดียวจริงๆในสารจากนายกรัฐมนตรีเป็นที่มาของการดักคอคุณหญิงหน่อยดักคอขู่จะยึดอำนาจซ้ำวงเล็บหรือเปล่าหรือผมว่าคุณหญิงหน่อยคิดเยอะไปนะเหรอคะคิดเยอะไปเหรอคะอย่าคิดกันเยอะคิดเยอะไปนะค่ะอย่าคิดกันเยอะนะพวกเรา
บางครั้งลุงตู่ไม่ได้คิดอะไรเลย ๆ ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นน่ะ แค่ปรามเบา แค่ปลาเบาๆทีนี้กลับมาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ๆ อยากรู้เหมือนกันนะ อยากรู้เหมือนกันว่าที่กลุ่มสามมิตรเขาไปนั่งคุยกันที่พรรคพลังประชารัฐ แล้วเขากล้าคุยกันเสียงดังมาก เพราะอะ ดัง ไร จนกระทั่งได้ยินไปถึงทำเนียบรัฐบาลดังไปจนกระทั่งถึงอเมริกา เราต้องเขาสังเกตกันว่ากลุ่มสามมิตรนี้เขาต้องมั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ค่ะ เขาจึงกล้าคุยเสียงดัง ค่ะ ๆ เอาละครับ อืม ในทางการเมืองเขาบอกว่าสามมิตรนี้ของจริง อืม จริงหรือไม่จริง จริงหรือปลอมสักครู่หนึ่งไปเดี๋ยวก็รู้ ต้องรอดูกัน เรื่อย ไปดูขุมกำลังของสามมิตรกันหน่อยไหม ๆ ค่ะ ก็แบ่งสอง ทำไม ส่วน เขาจึงกล้า คุยได้เสียง คุย ดัง กันด้วยเสียงดัง ๆ จนกระทั่งเข้าหูนายกลุงตู่ร้อนถึงขนาดต้องรีบออกมาจัดทำสารจากนายกรัฐมนตรี ย่อหน้าที่หนึ่งประชาชน ย่อหน้าที่สองปราม อืม อย่าต้องให้แก้ปัญหาบ้านเมืองด้วยวิธีการแบบ แบบ เก่าๆที่ทุกคน เดิมๆ ไม่ต้องการนะ เออ